ค่ะเพื่อนนะคะวันนี้เพื่อนก็จะมารีวิวสายไหมธรรมดากับสายไหมสมาร์ทฝรั่งกรรมกรรมนะคะ ก็จะมาเปรียบเทียบกันว่าสายไหมกรรมกรรมมันแตกกันยังไงคือเขาบอกว่ามันแตกตรงที่มันกลายเป็นหมากฝรั่งแล้วเป่าลูกโป่งได้มาลองกันเดี๋ยวไปดูสายไหมแบบปกติกันค่ะแต่มาปกตินะคะเพื่อนก็คือเป็นสีฟ้านะคะสีฟ้าอ่อนในกล้องเป็นสีขาวนะคะเพื่อจะกินทั้งโลกนี้เที่ยวเลยแน่นอนชอบกินเดี๋ยวเพื่อจะหยิบกินนะคะว้าวดูข้างในสิบอแบแบบมากค่ะสายไหมปกติมันก็ไม่เป็นไรนะคะมันก็หวานปกติค่ะหวานปกติเดี๋ยวเก็บก่อนค่ะครั้งที่แล้วเรารีวิวขนมกระดาษกันใช่ไหมแล้วก็มาดูสายไหมกรรมกรรมกันค่ะมันเป็นยังไงนี่ค่ะกันไกรสายไหมกรรมกรรมเธอซื้อมา100นะคะจากร้านเมย์อินเจแปนมันเป็นนะคะเดี๋ยวจะกินให้ดูมันไม่อะไรอันนี้เป็นรสเชอร์รี่นะคะเอาฝรั่งไปแล้วติดน้ำตาลกลิ่นเชอร์รี่ออกมาแรงมากอร่อยเคี้ยวแป๊บเดียวมันก็เป็นหมากฝรั่งแล้วค่ะเราจะไปลองก่อนลูกโป่งเลยค่ะขอให้เนื้อมันดีๆก่อนค่ะน้อยเกินมันน้อยเกินเป่าได้ค่ะเป่าไปเลยเดี๋ยวขึ้นมามันน้อยมันน้อยเกินไปกลิ่นเชอร์รี่นี่มันฟุ้งเลยค่ะ
ได้ค่ะเราเปิดให้ดูใหม่อ่ะแล้วตั้งหลักก่อนนี่นะคะก็ต้องรับกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอ้อสายไหมอันเนี้ยเพิร์ดว่านี่เวิร์กกว่าเพราะว่ากลิ่นมันไม่แรงด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะคะบ๊ายบายรักนะคะ